The Exit Strategy Mindset อย่าเริ่มถ้ายังไม่รู้ว่าจะจบยังไงชำแหละความลับของธุรกิจที่ขายได้ และกลยุทธ์การลงทุนที่เก็บด้วยการมองเห็นจุดจบตั้งแต่วันแรก เป็นหัวข้อที่ทรงพลังมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ คืออยากให้ทุกคนลงจินตนาการแบบนี้นะคะ สมมติว่าเรากำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัยรถแข่งฟอร์มูล่าวันเวลาที่เราขับรถด้วยความเร็วระดับ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย สิ่งที่แยกนักแข่งระดับโลกออกจากมือสมัครเล่น เอาจริงไม่ใช่วิธีการเหยียบคันเร่งให้มิดนะคะ แต่คือการหาจุดเบรกใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ คือการที่พวกเขารู้จุดเบรกอย่างแม่นยำก่อนที่จะเข้าโค้งเสมอ การรู้ว่าต้องเบรกตรงไหน หักเลี้ยวตอนไหน มันคือความลับเดียวเลยที่ทำให้รถพุ่งทะยานไปถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัย แล้วก็อยู่ในร่างท้องที่สุด เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ เพราะว่าในโลกของการสร้างธุรกิจหรือการลงทุนก็เหมือนกันเลย คือคนส่วนใหญ่มักจะทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปที่จุดเริ่มต้น คิดแค่ว่าจะหาลูกค้ายังไง ซื้อหุ้นตัวไหนดี แต่ดันละเลยคำถามที่สำคัญที่สุดไป ซึ่งก็คือคำถามที่ว่าเราจะลงจากหลังเสือยังไงให้สง่างามที่สุดใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Insight AI Brief ค่ะ การเจาะลึกข้อมูลกองโตของเราในวันนี้ ภารกิจหลักของเราคือการสกัดแก่นความรู้จากแหล่งข้อมูลระดับโลกเลยนะคะ ทั้งงานวิจัยของ McKinsey BCG แล้วก็หลักการสร้างธุรกิจคอสสิกของจอห์นวอริโลไปจนถึงจิตวิทยาการลงทุนขั้นสูง เพื่อหาคำตอบว่าทำไมการคิดถึงจุดจบตั้งแต่วันแรกถึงกำหนดความมั่งคั่งของเราได้ เป้าหมายคือการเรียนรู้วิธีสร้างระบบที่ anti-fragile หรือระบบที่ทนทานต่อความผันผวน ยิ่งเจอปัญหาก็ยิ่งแกร่งขึ้นนั่นเองครับ โอเค เรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย ถ้าเรากลับไปที่การเปรียบเทียบเรื่องรถแข่งเมื่อกี้ การที่รถจะเบรกได้เป๊ะที่ความเร็วระดับนั้นเนี่ย ตัวรถมันไม่ได้เพิ่งมาถูกปรับแต่งเอาหน้างานนะคะ แต่มันต้องถูกออกแบบสถาปัตยกรรมมาเพื่อรับแรงเบรกตั้งแต่ในโรงงานเลย ธุรกิจเราก็เหมือนกันค่ะ คือในทางวิชาการเนี่ย เราเรียกแนวคิดนี้ว่า the teleological approach ครับ หรือการเริ่มด้วยจุดจบในใจ เริ่มด้วยจุดจบในใจ มันหน้าตาเป็นยังไงค่ะ คือภาพการ exit หรือภาพตอนจบในหัวของเราเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดความกริบของการตัดสินใจในทุกๆวันเลยครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราสร้างธุรกิจโดยคิดแค่ว่าจะหารายได้มาหมุนไปเดือนต่อเดือน เราก็จะได้ธุรกิจที่เป็นเหมือนงานประจำที่เราจ่ายเงินเดือนให้ตัวเอง เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราเป็นทาสบริษัทตัวเอง ใช่ครับ แต่ถ้าเราตั้งโจทย์ใหม่ว่าวันหนึ่งสิ่งนี้จะต้องถูกขายออกไปในมูลค่ามหาศาล การตัดสินใจทุกอย่างทั้งระบบหลังบ้าน การเลือกลูกค้า มันจะเปลี่ยนทิศทางไปอย่างสิ้นเชิงเลย เรากำลังสร้างสินทรัพย์ ไม่ใช่แค่สร้างงานครับ ซึ่งพอพูดถึงการสร้างธุรกิจให้เป็นสินทรัพย์เนี่ย ข้อมูลจากหนังสือ Build to Sell ของจอห์นวอริโลก็ให้เฟรมเวิร์กที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ในการเปลี่ยนธุรกิจที่ติดตัวผู้ก่อตั้ง ให้กลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้ซื้อได้ หนึ่งในนั้นคือการสร้าง Scalable Service Offering หรือ SSO ค่ะ SSO นี่คือไฮไลท์เลยครับ แนวคิดนี้บอกว่าแทนที่เราจะรับทำทุกอย่างตามใจลูกค้า เราควรโฟกัสไปที่บริการหลักเพียงอย่างเดียว ที่มันขยายสเกลได้ง่าย แบบไม่จับฉ่ายใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ลองนึกภาพดิจิทัลเอเจนซี่ทั่วไปนะครับ ถ้ารับทำทั้งโลโก้ เว็บไซต์ ยิงแอด จัดอีเวนต์ แบบนี้งานมันจะมีความเฉพาะตัวสูงมาก คนเดียวที่จะตรวจงานแล้วแก้ปัญหาได้ทุกจุด ก็คือตัวเจ้าของเอง อันนี้ล่ะค่ะที่เขาเรียกว่าหลุมพรางแบบ Hub and Spoke ใช่ไหมคะ ที่ตัวเจ้าของเป็นศูนย์กลางหรือ Hub แล้วงานทุกชิ้นก็คือซี่ล้อที่ต้องวิ่งผ่านตัวเขา ใช่เลยครับ พอโครงสร้างเป็นแบบนั้น ในสายตาคนซื้อกิจการเนี่ย ธุรกิจแทบไม่มีมูลค่าเลย เพราะถ้าเจ้าของออกไปธุรกิจก็พัง แต่ถ้าเอเจนซี่เดียวกันนี้เปลี่ยนมาทำ SSO สมมุติว่าประกาศเลยว่า เราจะรับทำเฉพาะระบบอีเมลมาร์เก็ตติ้งอัตโนมัติสำหรับ B2B เท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กระบวนการมันจะถูกทำให้เป็นมาตรฐานได้ทันที เป๊ะเลยครับ พอเป็นมาตรฐานเราก็เขียนคู่มือได้ เทรนพนักงานจูเนียร์มาทำแทนได้โดยที่คุณภาพไม่ตก ธุรกิจก็จะเริ่มรันเองได้แบบไม่ต้องพึ่งมันสมองเจ้าของตลอดเวลา แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอแย้งตรงนี้นิดนึงค่ะ คือการที่เราโฟกัสแค่บริการเดียวแบบ SSO แปลว่าเราต้องปฏิเสธโปรเจกต์อื่นๆที่ลูกค้าเสนอมาหมดเลยเหรอคะ ใช่ครับ ต้องกล้าปฏิเสธ โห
บางทีมันอาจจะเป็นโปรเจกต์มูลค่าหลายล้านเลยนะคะการปฏิเสธเงินก้อนโตที่อยู่ตรงหน้าเพื่อรักษาโครงสร้างธุรกิจถือเป็นเรื่องที่ฝืนธรรมชาติคนทำธุรกิจมากๆเราจะจัดการกับความรู้สึกเสียดายนี้ยังไงดีคะเอาจริงๆมันเป็นความขัดแย้งในใจที่ผู้ก่อตั้งทุกคนต้องเจอเลยครับแต่ความเสียดายเนี่ยแหละคือศัตรูตัวฉกาจของโครงสร้างที่แข็งแกร่งเราต้องถามตัวเองว่าเป้าหมายสูงสุดคืออะไรเงินก้อนใหญ่จากโปรเจกต์พิเศษมันอาจจะทำให้งบดูดีระยะสั้นแต่มันดึงเรากลับไปติดกับดัก Hub and Spoke อีกครั้งครับได้ไม่คุ้มเสียเนาะใช่ครับแล้วเฟรมเวิร์กนี้ยังมีอีกกฎที่สำคัญมากเรียกว่า Switzerland Structure หรือโครงสร้างความเป็นกลางแบบสวิตเซอร์แลนด์คือเป็นกฎการกระจายรายได้บังคับเลยว่าห้ามมีลูกค้าเจ้าใดเจ้าหนึ่งมีสัดส่วนเกิน 15% ของรายได้รวมแบบนี้เดาว่าเพื่อลดความเสี่ยงเวลาที่ผู้ซื้อเข้ามาทำ due diligence ตรวจสอบกิจการใช่ไหมคะถูกต้องครับในมุมมองของการทำ M&A หรือการควบรวมกิจการเนี่ยผู้ซื้อจะหาจุดเปราะบางแบบนี้ก่อนเลยถ้ารู้ว่ารายได้ 70% มาจากลูกค้าเจ้าเดียวเขาจะกดราคาทันทีหรือไม่ดีลกันล่มไปเลยโหดังนั้นการปฏิเสธงานหรือกระจายฐานลูกค้ามันก็ไม่ใช่การทิ้งโอกาสแต่เป็นการปกป้องมูลค่าสินทรัพย์ในระยะยาวนี่เองใช่เลยครับฟังดูแล้วการมีระบบที่รันเองได้ลูกค้ากระจายตัวไม่ผูกติดกับใครมันคือการทำให้ธุรกิจเซ็กซี่ที่สุดในสายตานักลงทุนเลยนะคะแล้วถ้าเรามองภาพรวมตลาดตอนนี้ล่ะคะข้อมูลบอกว่า AI เข้ามาเปลี่ยนเกมนี้เยอะมากเลยใช่ไหมคะสิ่งที่น่าประหลาดใจในจุดนี้คือข้อมูลอัปเดตจากทาง McKinsey แล้วก็ BCG ชี้เลยครับว่าในปี 2569 เนี่ยตลาด M&A กำลังฟื้นตัวอย่างดุเดือดมากโดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็ Healthcare แต่ที่พีคกว่าตัวเลขเติบโตคือวิธีที่ AI เข้ามาเปลี่ยนกระบวนการทำดีลครับปกติเวลาจะซื้อบริษัททีหนึ่งการตรวจเอกสารมันใช้เวลานานมากต้องส่งทนายเข้าไปเป็นเดือน AI มันมาแก้ตรงนี้ยังไงคะเมื่อก่อนต้องใช้ทนายนับ10คนนั่งอ่านสัญญาเป็นหมื่นหน้าเลยครับเพื่อหาว่ามีหนี้ซ่อนอยู่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ AI โมเดลภาษาสามารถสแกนและคัดกรองสัญญาหมื่นฉบับเพื่อหาความเสี่ยงได้ในไม่กี่นาทีหูเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะครับข้อมูลระบุเลยว่า AI ทำให้ดีลไซเคิลหรือรอบการซื้อขายเร็วขึ้นถึง 10-30% แถมลดต้นทุนควบรวมได้ถึง 20% แสดงว่าสำหรับคนที่เตรียมโครงสร้างบริษัทมาดีมีระบบ SSO ที่ชัดเจนก็เท่ากับว่ากำลังยืนอยู่ในจุดที่ได้เปรียบสุดๆเพราะผู้ซื้อในยุคนี้มี AI ที่พร้อมประเมินและปิดดีลไวมากช่างเป็นภาพของระดับองค์กรที่ชัดเจนมากเลยค่ะสถาปัตยกรรมการ Exit ถูกสร้างมาเพื่อปกป้องทุนและเพิ่มมูลค่าแบบเป็นระบบจริงๆใช่ครับทีนี้ถ้าเราลองดึงภาพจากระดับองค์กรกลับมาที่ระดับบุคคลบ้างล่ะคะในฐานะนักลงทุนรายย่อยที่ไม่ได้มีทีมทนายหรือโมเดล M&A คอยคุ้มกันเวลาลงไปลุยในตลาดทุนที่ผันผวนเราจะสร้างสถาปัตยกรรมป้องกันตัวในพอร์ตการลงทุนเราได้ยังไงคะในโลกการลงทุนโดยเฉพาะตลาดที่ใช้ leverage สูงๆอย่าง contract trading เนี่ยความผิดพลาดนิดเดียวอาจหมายถึงพอร์ตแตกเลยนะครับกลยุทธ์ที่ว่าจะออกเมื่อไหร่มันเลยสำคัญกว่าจะเข้าเมื่อไหร่แบบเทียบไม่ติดศิลปะแห่งการป้องกันตัวหรือ the art of defense นี่แหละคือเส้นแบ่งระหว่างนักพนันกับนักลงทุนครับซึ่งการป้องกันตัวในที่นี้คงไม่ใช่แค่การตั้ง stop loss แบบขัดทุน 5% แล้วคัดทิ้งแบบในตำราใช่ไหมคะเพราะตลาดเดี๋ยวนี้สะบัดทีเดียวก็หลุดแนวรับแล้วถูกต้องครับตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ตายตัวมันใช้ไม่ได้ผลในตลาดพันผลสูงนักลงทุนมืออาชีพเขาจะใช้กลไกที่เรียกว่า trailing stop และ trailing take profit แบบ dynamic ครับซึ่งจะอิงจากค่าความผันผวนที่เรียกว่า ATR หรือ average true rangeเพื่อให้เห็นภาพค่า ATR นี่มันเหมือนการวัดอารมณ์สวิงของตลาดในช่วงนั้นหรือเปล่าคะเป๊ะเลยครับลองนึกภาพว่า ATR คือตัวชี้วัดว่าสินทรัพย์นั้นต้องการพื้นที่หายใจกว้างแค่ไหนถ้าราคาหุ้นกำลังสวิงรุนแรงวันละ100 จุดการตั้งจุดตัดขาดทุนไว้แคบๆแค่10 จุดก็เหมือนใส่เสื้อคับเราจะได้ไม่ตกรถง่ายๆแต่พอตลาดนิ่งมันก็ขยับกรอบให้แคบลงเพื่อล็อกกำไรใช่เลยครับภาพชัดมากค่ะระบบ trailing stop แบบนี้เนี่ยมันทำให้นึกถึงสายรัดของแบบเฟืองล้อหรือ ratchet strap ที่เราไว้รัดของท้ายรถกระบะเลยค่ะคือเราดึงสายให้มันตึงขึ้นไปได้เรื่อยๆตอนที่ราคามันขึ้นเราก็ขยับจุดล็อกกำไรตามขึ้นไปแต่เฟืองมันถูกออกแบบมาให้ล็อกตายไม่มีวันคลายออกถ้าราคามันร่วงลงมาแตะเฟืองมันก็สับคัทเอาท์ตัดจบตรงนั้นเลยกำไรก็ไม่คืนกลับไปให้ตลาด
เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบมากครับสายรัดเฟืองล้อเนี่ยไม่ได้แค่ปกป้องเงินทุนนะครับแต่มันถูกออกแบบมาปกป้องอารมณ์ของมนุษย์ด้วยเวลาหน้าจอเป็นสีเขียวความโลภจะบอกให้เราถือต่อเวลาสีแดงความหวังก็บอกให้ทนถือรอเด้งระบบพวกนี้แหละครับที่เข้ามาตัดอคติทางอารมณ์ออกไปซึ่งถ้าพูดถึงการจัดการอคติของมนุษย์เนี่ยในข้อมูลของเรา มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับการวิเคราะห์ความล้มเหลวที่เรียกว่า pre-mortem ใช่ไหมคะถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ทักษะการวิเคราะห์ความล้มเหลวล่วงหน้าคืออีกอาวุธที่ขาดไม่ได้ครับเทคนิค pre-mortem ของ Gary Klein นี่น่าสนใจมากปกติเราจะชินกับคำว่า post-mortem หรือการชันสูตรพลิกศพว่าทำไมโปรเจกต์ถึงเจ๊งหลังจากที่มันพังไปแล้วแต่ pre-mortem คือการพลิกกระบวนการนั้นกลับหัวกลับหางเลย คือให้ทุกคนมานั่งล้อมวงกันตั้งแต่วันแรกก่อนจะเริ่มโปรเจกต์แล้วสมมุติว่ามันพังพินาศไปแล้วใช่ไหมคะใช่ครับสมมุติว่าตอนนี้ปี 2027 เวลาผ่านไป1 ปีเต็มแล้วโปรเจกต์เราล้มเหลวแบบไม่มีชิ้นดีแกรี่ คลายน์เสนอให้ทีมงานช่วยกันเขียนคำไว้อาลัยให้โปรเจกต์นั้นแล้วจินตนาการย้อนกลับไปว่าสาเหตุที่มันเจ๊งอย่างราบคาบคืออะไรโหเป็นการแฮ็กกลไกสมองเลยนะคะเพราะแทนที่จะถามว่าเรามีโอกาสพลาดตรงไหนซึ่งคนมักจะเกรงใจไม่กล้าพูดเราเปลี่ยนมาบอกว่ามันเจ๊งไปแล้วจริงๆสาเหตุคืออะไรถูกต้องครับมันคือการทำลายอคติที่เรียกว่า optimism bias หรือการมองโลกในแง่ดีเกินไปพอเราอนุญาตให้ตัวเองคิดถึงความล้มเหลวเต็มที่สมองส่วนวิเคราะห์จะมองเห็นรอยรั่วที่เราเคยมองข้ามเพราะมัวแต่ตื่นเต้นกับผลกำไรแล้วการที่เรามีกฎการลงทุนที่ชัดเจนมีระบบสายรัดเฟืองล้อคอยป้องกันตัวแถมทำ pre-mortem อุดรายรั่วไว้ก่อนทั้งหมดนี้มันคือการรักษาพลังสมองหรือ bandwidth ของเราด้วยใช่ไหมคะเหมือนลด decision fatigue อะไรแบบนั้นใช่เลยครับในแต่ละวันสมองเรามี cognitive bandwidth จำกัดมากยิ่งเราต้องตัดสินใจเรื่องยิบย่อยหน้าจอสมองก็ยิ่งล้าการมี exit strategy ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าเนี่ยมันคือการ outsource ความเครียดไปให้ระบบครับพอไม่ต้องมานั่งเถียงกับตัวเองทุก5นาทีว่าจะขายหรือถือต่อสมองก็จะเหลือพื้นที่สดชื่นไว้สำหรับการตัดสินใจระดับร่างทองจริงๆเช่นการมองหาโอกาสใหม่ๆที่คนเฝ้ากราฟไม่มีวันเห็นเป๊ะเลยครับและนี่คือจุดที่มันน่าสนใจสุดๆค่ะฟังดูเหมือนเราเตรียมอาวุธมาครบมือเลยโครงสร้างธุรกิจระดับองค์กรก็พร้อมสถาปัตยกรรมการลงทุนก็เป๊ะแผนป้องกันทางจิตวิทยาก็รัดกุมแต่สิ่งที่ทำให้คนระดับท็อปมาตกม้าตายตอนจบไม่ใช่เรื่องระบบเทคนิคเลยค่ะแต่คือความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนั่นเองใช่ค่ะในโลกของการทำธุรกิจเราถูกสอนมาตลอดว่าผู้ก่อตั้งต้องมีแพชชั่นกัดไม่ปล่อยต้องรักธุรกิจเหมือนลูกแต่เอาจริงๆนะคะมันเป็นได้หรอคะที่เราจะใช้เวลาเป็น10 ปีสร้างบริษัทด้วยความรักขนาดนั้นแต่พอถึงเวลาที่ต้อง exit กลับสามารถสับสวิตช์แยกตัวตนออกมาได้อย่างสิ้นเชิงราวกับมันเป็นแค่รถมือ2คันหนึ่งสิ่งที่คุณตั้งคำถามเนี่ยเป็นปมที่สร้างความเจ็บปวดให้ผู้ก่อตั้งมากที่สุดเลยครับในทางจิตวิทยาคลินิกเราเรียกภาวะนี้ว่า identity overlap หรือ founder syndrome มันคือสภาวะที่ตัวตนของผู้สร้างหลอมรวมติดกับบริษัทจนเป็นเนื้อเดียวกันคือพอยอดขายตกก็รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าพอได้รับคำชมก็รู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนใช่ครับการแยกตัวตนออกจากสินทรัพย์ไม่ได้เป็นความเสี่ยงมหาศาลเลยในวันที่ต้องก้าวเดินออกมาฟังดูเหมือนการถูกลอกคราบเลยนะคะแล้วผลกระทบมันรุนแรงแค่ไหนคะหลังจากที่ขายกิจการไปแล้วมีเงิน100 ล้านในบัญชีก็น่าจะแฮปปี้ไม่ใช่หรอคะเอาเข้าจริงหลายเคสกับตรงกันข้ามเลยครับความทุกข์ทรมานนี้มีชื่อเรียกทางการแพทย์เลยนะเรียกว่า sudden wealth syndrome หรือกลุ่มอาการซึมเศร้าจากการรวยฉับพลันโหรวยฉับพลันแล้วซึมเศร้าเนี่ยนะคะลองคิดดูนะครับวันแรกคุณเซ็นสัญญาขายกิจการเงินก้อนโตเข้าบัญชีแต่พอตื่นเช้ามาอีกวันโทรศัพท์เงียบสนิทไม่มีปัญหาให้ต้องไปสั่งการไม่มีลูกน้องมารอขออนุมัติและเวลาไปงานเลี้ยงคุณแนะนำตัวว่าผมคือ CEO ไม่ได้อีกต่อไปแล้วคุณเหลือแค่สถานะคนรวยที่ไม่มีจุดมุ่งหมายครับการสูญเสียตัวตนในชั่วข้ามคืนคงเคว้งน่าดูเลยนะคะแล้วงานวิจัยเขาบอกไหมคะว่าคนที่ต้องผ่านจุดเนี้ยเขาต้องเจอกับกระบวนการอะไรบ้างเขากระบวนการลอกคราบนี้ออกเป็น4 ระยะครับ
ระยะแรกคือ anticipation ช่วงก่อนขายเสร็จจะเต็มไปด้วยความคาดหวังผสมความเครียดระยะที่ 2 คือ ending หรือฉากจบคือวินาทีที่โอนกรรมสิทธิ์เสร็จจะรู้สึกโล่งใจแต่ก็มีความเศร้าลึกๆซ่อนอยู่แล้วระยะที่ 3ล่ะคะ ระยะที่ 3 คือ passage หรือช่วงรอยต่อครับนี่คือช่วงสุญญากาศที่อันตรายที่สุดเพราะตัวตนเก่าตายไปแล้วแต่ตัวตนใหม่ยังไม่เกิดหลายคนทนความไร้ความหมายไม่ไหวเลยรีบเอาเงินก้อนไปตั้งบริษัทใหม่ทันทีเพื่อจะซื้อสถานะเดิมกลับมาซึ่งมักจะจบด้วยความล้มเหลวครับเพราะเป็นการตัดสินใจด้วยอารมณ์ล้วนๆเลยใช่ครับส่วนระยะสุดท้ายคือ new normal หรือความปกติใหม่ที่พวกเขาเริ่มปล่อยวางแล้วก็ค้นพบจังหวะชีวิตในฐานะบุคคลธรรมดาได้จริงๆฟังแบบนี้การเตรียมตัวเลขการเงินอย่างเดียวไม่พอจริงๆนะคะการจะไปถึงเส้นชัยได้สมบูรณ์แบบมันต้องมีการทำ identity decoupling หรือการแยกตัวตนออกจากสินทรัพย์ให้เด็ดขาดตั้งแต่วันแรกการทำระบบ SSO ที่เราคุยกันตอนแรกเนี่ยลึกๆแล้วมันก็คือการฝึกจิตใจให้ปล่อยมือจากสิ่งที่เราสร้างด้วยเรื่องนี้นำไปสู่คำถามที่สำคัญมากเลยครับคำถามที่ว่าเป้าหมายสูงสุดของการอดทนสร้างโครงสร้างที่ซับซ้อนการวางแผน exit strategy หรือการใช้ระบบป้องกันพอร์ตอย่างเอาเป็นเอาตายเนี่ยทั้งหมดนี้เราทำไปเพื่ออะไรมันคงไม่ใช่แค่เพื่อให้มีตัวเลขศูนย์หลายๆตัวในบัญชีแน่ๆใช่ครับมันคือการเดินทางเพื่อไปให้ถึงจุดที่เรียกว่า the freedom point หรือจุดแห่งอิสรภาพครับthe freedom point นี่มันมีสูตรคำนวณไหมคะหรือต้องมีเงินพันล้านถึงจะเรียกว่ามีอิสรภาพไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นเสมอไปครับ The Freedom Point คือจุดตัดแห่งความสมดุลระหว่างผลตอบแทนกับไลฟ์สไตล์ที่แท้จริงมันคือจุดที่เราประเมินว่ารายได้จากการขายธุรกิจพอมารวมกับพอร์ตการลงทุนมันสามารถสร้างกระแสเงินสดมาหล่อเลี้ยงไลฟ์สไตล์เราไปได้ตลอดชีวิตโดยไม่ต้องกังวลเมื่อผ่านจุดนี้ไปได้สมการชีวิตจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับเปลี่ยนยังไงคะมันคือการเปลี่ยนผ่านจากการทำงานเพื่อเงินสู่การทำงานเพื่อความหมายอย่างแท้จริงครับคุณจะมีอำนาจในการพูดคำว่าไม่กับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าในชีวิตแล้วก็มีเวลาเหลือเฟือที่จะทำสิ่งที่เติมเต็มจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นการช่วยสังคมส่งต่อความรู้หรือแค่นั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือโดยไม่รู้สึกผิดเลยสรุปแล้วเรื่องทั้งหมดนี้บอกอะไรเราการคิดถึงจุดจบตั้งแต่วันแรกไม่ว่าจะเป็นการใช้ The Teleological Approach มาวางโครงสร้างธุรกิจแบบ Build to Sell การใช้สายรัดเฟืองล้อแบบ Trailing Stop หรือแม้แต่การทำ Premature และการแยกตัวตนออกจากสินทรัพย์เนี่ยการมองเห็นจุดจบเหล่านี้ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะคะแต่มันคือการออกแบบชัยชนะอย่างแยบคายที่สุดต่างหากเห็นด้วยอย่างยิ่งครับลองคิดดูสิคะว่าจะเป็นยังไงถ้าแท้จริงแล้วเป้าหมายสูงสุดของ Exit Strategy ไม่ใช่แค่การได้เดินจากธุรกิจไปพร้อมกับเงินก้อนโตแต่คือการได้ก้าวไปพบกับตัวตนใหม่ในเวอร์ชันที่เป็นอิสระและไม่ต้องทนยึดติดกับสิ่งใดๆอีกต่อไปเป็นคำถามปิดท้ายที่อยากฝากให้ทุกคนลองเอาไปทบทวนกับตัวเองดูนะครับว่าในชีวิตของคุณจุดแห่งอิสรภาพหรือ The Freedom Point นั้นหน้าตาเป็นยังไงและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของ Insight AI Brief ในวันนี้ค่ะขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลร่วมกันมาจนจบนะคะขอบคุณยอด Super Thanks แล้วก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ช่วยสนับสนุนเป็นเชื้อเพลิงสำคัญให้ทีมงาน AI ของเราพลังของทุกคนคือสิ่งที่ทำให้เราขยี้ข้อมูลให้ร่างทองแบบนี้ได้ในทุกๆวันค่ะฝากกดติดตามและแชร์ต่อเพื่อให้สังคมนักลงทุนแอนตี้ฟราจายของพวกเราเติบโตไปพร้อมกันอย่างมั่นคงนะคะวันนี้เรา2คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน